วันเป็นเกี่ยวสุดท้ายไปเท่าไหร่ที่ประมาณวันเก็บวันชนะ5 แพ้เดียวเยี่ยมมากเขาปล่อยเร็วไปเขาให้เราตรวจแล้วก็ตรวจไปฟ้าปวดเสมอขาเราไม่ว่าเราไปยังไม่ทันเราเรียนเองติ๊กแล้วหายดีของมันนั้นเราก็ไม่ทันอยู่ฝั่งเลยเที่ยวเลยกดเที่ยวเลยแพ้ไปเที่ยวเทพธรรมรัตน์เอเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ